ครั้งนี้นะคะเราจะเดินทางไปรู้จักกับโรงแรมแห่งหนึ่งที่คนไม่ได้เช็คอินเข้ามาเพื่อพักผ่อนแต่เช็คอินเข้ามาเพื่อรอความตายค่ะ 500 people waiting list ผู้หญิงคนนี้เขาก็มารอความตายอยู่ที่นี่นะคะ เรากำลังเข้ามาในห้องในโรงแรมมุงชาบาวันที่ทุกคนเข้ามารอการเสียชีวิตที่นี่นะคะโดยในแต่ละปีจะมีการเผาที่นี่โหเป็นหมื่นศพเลยเนาะประมาณ 30,000 กว่าศพค่ะโดยเขาบอกกันว่าไฟที่มานิกานิกาการเนี่ยจะเผาอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน Look the leg. How's that the leg นี่ก็จะเป็นร่างที่เผาอยู่นะคะตอนนี้นะอันนี้ก็คือเหมือนมรณานุสติเลยนะคะทุกคนตัวนี้คือไฟศักดิ์สิทธิ์เป็นไฟจากพระศิวะนะที่เขาบอกว่าเผามาแล้วกว่า 3,500 ปีเราได้เห็นความตายแบบในรูปแบบที่จริงแท้ที่สุดไม่ได้มีการหลบซ่อนหรืออะไรทุกอย่างเปิดออกมันก็เป็นความตายของมนุษย์ที่บริสุทธิ์ที่สุดออกมาครั้งนี้นะคะเราจะเดินทางไปรู้จักกับโรงแรมแห่งหนึ่งที่คนไม่ได้เช็คอินเข้ามาเพื่อพักผ่อนแต่เช็คอินเข้ามาเพื่อรอความตายค่ะโรงแรมแห่งนี้ชื่อว่ามุกชาบาวันโรงแรม114ห้องหนึ่งใน Salvation Home หรือบ้านของผู้รอดที่ระหว่างการเปิดบริการมากว่า70ปีมีคนถึง 14,000 คนมาเสียชีวิตที่นี่ค่ะโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองพาราณสีหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกโดยชาวฮินดูเชื่อว่าถ้าได้เดินทางมาเสียชีวิตที่นี่จะทำให้เขาหลุดพ้นจากบาปทั้งหลายหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดและเข้าสู่โมฆะสสารได้นี่จึงเป็นสาเหตุให้ชาวฮินดูจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลเข้ามาที่เมืองพาราณสีเพื่อมารอความตายที่นี่ค่ะสำหรับคนที่มีฐานะก็สามารถที่จะมาเช่าบ้านหรือสร้างบ้านที่พาราณสีหรือบางคนก็มาเช่าโรงแรมหรูๆอยู่แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีฐานะขนาดนั้นโรงแรมมุกชาบาวันหรือ Salvation Home ก็จะกลายเป็นที่พักพิงที่สุดท้ายของพวกเขาค่ะโดยการเข้ามาพักที่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแขกจะต้องติดต่อเข้ามาล่วงหน้าแล้วก็อาจจะต้องรอเป็นเวลาหลายปีจนกว่าจะได้ห้องการคัดเลือกแขกเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่ว่าใครที่เข้าใกล้ความตายมากกว่าก็จะได้รับห้องก่อนแต่ก็เป็นเพราะว่ามนุษย์อย่างเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ความตายได้เลยทำให้แขกหลายคนหลังจากมาอยู่ที่มุกชาบาวันเป็นเวลา10 กว่าปีแต่เขาก็ยังไม่ได้เช็คเอาท์ร่างยังไม่ได้ถูกแบกไปที่มานีกานิกาเพื่อได้รับการเผาและเข้าสู่โมฆะสสารอย่างที่เขาตั้งใจไว้ค่ะการเดินทางครั้งนี้สิ่งที่เราอยากเรียนรู้คือในขณะที่มนุษย์จำนวนมากกลัวความตายไม่อยากที่จะพูดถึงและพยายามอย่างยิ่งที่จะมีชีวิตอยู่ต่อให้นานที่สุดแต่ที่เมืองพาราณสีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โรงแรมแห่งนี้มนุษย์กลับยอมรับความตายและไม่เพียงเท่านั้นพวกเขายังเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อเพื่อให้ความตายมาถึงค่ะโดยในบทสัมภาษณ์หนึ่งของผู้ดูแลโรงแรม Salvation Home ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า You understand life and death and afterlife you accept many things without arguments and questions the I factor the ego drop the moment you walk into มุกชาบาวันซึ่งแปลว่าคุณจะเข้าใจชีวิตความตายชีวิตหลังความตายคุณจะยอมรับสิ่งต่างๆโดยไม่มีคำถามหรือเงื่อนไขคำว่าตัวฉันแล้วก็อีโก้ต่างๆจะสลายไปวินาทีที่คุณเดินผ่านเข้ามาในโรงแรมแห่งนี้บทเรียนชีวิตของผู้ยอมรับความตายคืออะไรและเรื่องราวของโรงแรมแห่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะออกไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปกันมิ้นขอเข้าช่วงโฆษณาแบบหนึ่งได้ไหมคะโดยในขณะที่ตอนนี้มิ้นก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังจะต้องดูแลตัวเองต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งผิวหน้าของเรานะคะตอนนี้นะคะ Skin Sista นะเขาออกครีมกันแดดรุ่นใหม่มานะคะชื่อว่า Skin Sista Ultra Block Hybrid Sunscreen ค่ะก็กันได้ทั้ง UVA UVB Blue Light IR มลภาวะ PM 2.5 ไปพร้อมๆกันเลยนะโดยที่มินชอบนะคะก็เป็นเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อแบบ Silky Mousse เบาสบายผิวเหมือนกับตัว V Block เลยไม่ทิ้งคราบหลังทาเนี่ยนะคะก็ผิวเนียนกริบเลยเนี่ยทาเลย2ข้อนิ้วนะคะใครที่แต่งหน้าเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันคุมมันกันสิวเหมาะกับผิวแพ้ง่ายแล้วก็ลดการเกิดสิวแล้วก็การอุดตันด้วยค่ะเนี่ยบอกเลยว่าทาปุ๊บซึมปั๊บเกลี่ยง่ายและหน้าเนียนกริบเลยนะคะตัวนี้นะคะเหมาะกับการใช้ทุกวันเลยนะโดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่หน้าคอมใช้มือถือจอแท็บเล็ตเยอะๆอย่างมิ้นนะที่แบบรีเสิร์ชข้อมูลหาข้อมูลท่องเที่ยวตลอดเวลานะคะเราไม่รู้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยรับแสงบลูไลท์ IR มานะคะที่หน้าแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยชราง่ายค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะดูสิคะนี่เนียนกริบเลยโดยเจ้าตัวนี้นะคะคือ30 มิลลิลิตรนะจำหน่ายที่วัดสันช้อปปี้ลาซาด้าค่ะคิงวันแดดเสร็จแล้วหน้าเนียนกริบแล้วนะคะพร้อมออกไปเรียนรู้เรื่องราวของโลกแห่งความตายกันค่ะไปค่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในมูมุกชูบาวันแล้วนะคะนี่ก็จะมีโรงเรียนสอนภาษาสันสกฤตสำหรับเด็กให้มาเรียนมีที่สำหรับให้คนเข้ามารอความตายเนาะแล้วก็มีจัดงานแต่งด้วยค่ะเย็นนี้ในพื้นที่เดียวกันทั้งคนที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ที่ชีวิตตัวเองกำลังจะจบลงก็เกิดขึ้นในบริเวณนี้เลยนี่คือความแบบพิเศษอะเรียกยูนิคหรอคือความแตกต่างไม่เหมือนใครอะของพื้นที่ในวาราณสีเลยจริงๆค่ะฮัลโหลก็เดี๋ยวเราเข้าไปกันค่ะนั่นน่าจะเป็นสำหรับงานแต่งนะฮัลโหลนี่นะคะคือไมเคิลแจ็คสันนะคะFrom Varanasi. Our guide ของเรานะคะจากวาราณสีนะ Welcome to Banaras, the city of light. The city of lights. And yeah. the city older than time and history. Cool. How long have you been living here? I have been living here last 15 years. Okay. So I have a beautiful experience. So I gonna to share with the people, with you. เดี๋ยวเราจะตามคุณไมเคิลแจ็คสันไปนะคะ So you saw this is the holy banyan tree. Right now you can see the woman. She is offering holy water from to the river to the tree for a healthy life. Living here all life and she want to get died here. All the during the day, the lifestyle. She go take a Ganga shower. Now she praying for the holy tree for a healthy life. And now she's entered to praying for the Lord Shiva. And this is the all lifestyle. So she's waiting to die, yeah? Yeah. And she can wait here until whole life to get died. And there's also other place. It's called Mukti Bhavan. There are people waiting for die, but they have limited time to be live there like 15 days. But here they can stay as long so far. ผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็มารอความตายอยู่ที่นี่นะคะช่วงเช้าก็จะมีการสวดมนต์ต่างๆนะก็จะเป็นเรื่องปกติของการอาศัยอยู่ที่ Salvation Home ค่ะก็จะมีพิธีกรรมต่างๆที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยการแบบสวดมนต์แล้วก็ไหว้เทพเจ้าเป็นบรรยากาศที่แบบเงียบสงบมากเลย So this is the living quarter? The living water. Okay.
कहिए क्या पूछना चाहते हैं How old are you? 59 59? And you're here now? इनका दो मोटो है रखने का, आप इनको समझा देना। मोक्ष के नाम पर जो देते हैं 60 साल से एबव एज चाहिए, नहीं तो सर्विस से रिटायर चाहिए। तो हम रिटायर थे, आर्मी जल्दी रिटायर कर देता है, तो हमको मिल गया। He have no more people in the family. He only the one is left. Some of them they have family, so they are very made tired from the family. That's why people live here. They have lot of money, lot of business, but child of them, they don't want all money, all business. They are really don't take care of the family. So the old people become very panic, and rest of life they want to be here. Once he passed away, so his brother, family, son, everyone will come and take the body, and after they can get the money, rest of money. But entire he living, no one care for him. รบตี้เดวีทีนี้นะคะอายุ66 ปีนะอยู่กับที่นี่มา14 ปีแล้วก็สามีเธอก็ตายที่นี่แหละค่ะในวันมหาศิวราตรีด้วยนะคะ Is she waiting to die? Like आप मरने का तैयारी कर रहे हैं ना? Yes. अब प्रभु की जो इच्छा होगा เราจะตามไปดูห้องของเธอกันนะคะเรากำลังเข้ามาในห้องนะคะในโรงแรมฮงชาบาวันที่ทุกคนเข้ามารอการเสียชีวิตที่นี่นะคะ शिवा Shiva हाँ ये विष्णु อ๋อ Vishnu हाँ नारायण นาราย कृष्णा เนี่ยมีเทพครบถ้วยนะคะตรงนี้นะคะไกด์บอกว่านะในศาสนาฮินดูเนี่ยเมื่อเราถูกทอดทิ้งในครอบครัวนะเราก็ต้องหันมาพึ่งพระเจ้านะคะ So where do you cook? Where do you cook? यहाँ And there? Oh wow! Nice! Nice! Wow! นี่ค่ะคือห้องของเธอค่ะ It's really nice เนี่ยห้องน้ำด้วยนะคะห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ Shower too? Yeah? Shower? No? How much does he has to pay to be here? आपको कितना देना होता है? 2.5 लाख जमा किए थे 18 साल पहले और अब वो बिजली का बिल सहायता जितना मीटर लगा बोलेगा तो इतना होता है तो सहायता 500 देते हैं 2.5 लाख कितने समय के लिए? लाइफ टाइम। अब जो लोग हम जिएंगे तो लोग हमारा है उसके बाद फिर संस्थाบางเทียบอินเดียนสไตล์ค่ะทุกคนอันนี้ก็คืออะไรวะตรงนี้ มากเลยค่ะทุกคน Very pure they think. So good Thank you so much Such a great tea เป็นชาที่ดีมากเลยค่ะมันจะหอม हर्बल चाय है หอมเนยจากบัวมีกลิ่นเฮิร์บคาร์ดามอมแล้วก็หวานแฮปปี้จังเลยอ่ะจบไลฟ์เราก็ไม่แคร์แล้วว่าเขาจะไปเสียชีวิตที่ไหนเพราะว่า God is within us นะพระเจ้าอยู่ในใจฉันแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่สำคัญว่าเขาจะไปเสียชีวิตที่ไหนหรืออะไรยังไงเพราะฉะนั้นการอยู่ที่นี่ก็เหมือนแบบมีเพื่อนมีคนดูแลช่วยดูแลกันไปแล้วก็มีที่อยู่แล้วก็ไม่ต้องอยู่กับครอบครัวที่อาจจะไม่ใช่ครอบครัวอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยสถานที่จัดงานแต่งงานเมื่อวานค่ะ Hi, my name is Sanjay. Sanjay Yeah. okay. So you were here for the Yeah, wedding? yeah, we were here for 2 days to attend a wedding. That's This for is my the sister. wedding? This was the wedding. It's technically closed now. We'll be leaving today. We'll be going back. I have a question. Like, Tell me. why do you do the wedding here? So the thing is, while people know the other side of it, that people come here for their last rites, but Yeah, that's not the only side. So it's a holy place to be. So even wedding, which is considered very auspicious and precious, like in Hindu culture. Oh my god. That's the thing. That's So many things happen. that's our priest actually. That's your priest? Yep. Hi, priest. Bye.
อันนั้นเป็นฟรีซค่ะทุกคนไปแล้วค่ะไป Your freeze is so cool. I know. This is like plans for everything, for to start a new family, Yep. to actually end it. And So it's the starting and the everything. ending. It's a complete circle that's how people put it this way. Yeah. I know, right? That's amazing. Thank you so much. Welcome. for Pleasure. talking. Pleasure. Yeah. Same here. Pleasure. ตอนนี้นะคะเขาก็เชิญเข้ามากินอาหารเช้าในงานแต่งค่ะ I'm from Thailand. Thailand. Yeah, I'm from Thailand. From Bangkok. What do you do? What are you? Oh, I'm a YouTuber. Yeah. YouTuber. Like, hi. หนาวไปทำแล้วNamaste. น่ารักจังเลยค่ะ เราขอกินข้าวเช้ากับเขาก่อนเพราะมินหิวข้าวเช้ามาก Hi. Namaste. ครอบครัวก็จะนั่งอยู่ด้วยกันนะคะเป็น family gathering นะคะในทางกินข้าวด้วยกันหลังงานแต่งนะคะนี่ค่ะไปอย่างนี้ค่ะก็จะมีแกงมีซอสพริกนะคะมีมันฝรั่งอาลูนะแล้วก็มีปัมปะดูมีปูรี่นะคะครบหมดเลยนี่คือปัมปะดูซึ่งก็ไว้จิ้มอะไรต่างๆก็จะมันฝรั่งผัดอร่อยมาก Very handsome. Yes. เขาเป็นสาดูนะคะคือเป็นพระนะแล้วก็มาตรวจอยู่ที่นี่เพื่อเตรียมตัวตายค่ะ So how long have you been here? आप यहाँ कितने समय से रह रहे हैं? यहाँ 30 years. 30 years. 30 years. 30. Yes. What made you decide that it's time for you to come to die here? नहीं इच्छा से हम सन्यासी हैं बता So like he's like सन्यासी sannyasi, no married, no child, no alcohol, No. nothing. प्योर वेजिटेरियन Pure vegetarian. Even no woman. All life from beginning to end. So what would be the lesson that you can give to people? Give it to me or at least give it to me. एक सामाजिक तौर पे सामाजिक तौर पे ये है कि जिसकी जो ड्यूटी है वो अपना फर्ज करना चाहिए जो जहाँ पे है अपना अध्यापक है तो अच्छे से पढ़ाए be nice to the people. ที่ตรงนี้นะคะเป็นควอเตอร์ของสาดูนะคะสาดูก็เหมือนพระของอินเดียนะคะในควอเตอร์นี้ก็จะเห็นว่ามีแบบต้นไม้มากมายนะคะค่อนข้างสว่างขึ้นมาเลยอะควอเตอร์นี้เรารู้สึกได้ถึงความสว่างเลยนะ You're the director of Muksha Bhawan, yes? Okay. So how do you choose like which guests you allow to stay and which guests you're not allowed to stay? वेट करना पड़ेगा जब कोई शरीर छोड़ेगा तभी दूसरा रूम खाली होगा शरीर छोड़ने के बाद ही अलाउ होगा दूसरे को कमरा तो फिक्स है अब वो शरीर छोड़ेंगे तब वो जगह खाली होगी तो दूसरे को अलाट होगा How many waiting lists? How many हाँ, people? waiting. कितने नंबर का होगा लगभग 2000 लगभग 500 है What? 500 people waiting वेटिंग में list? 500 वेटिंग में Only Indian allow or can I Yes. apply as well? खाली इंडियन अलाउ या बाहर के देश नहीं इंडियन ओनली इंडियन It's like a retirement home then. हाँ सर्विस रिटायर वाले ही लोग आते ही हैं वही मोस्ट ऑफ लोग पीपल But people always say this is like a death hotel. What do you think about it? गोदौलिया पर मुक्ति भवन एक है That's a Mukti Bhawan. हाँ This is Mumuksha Bhawan. हाँ, ये मुक्ति भवन में जो आजकल जो है ना वहाँ जाते हैं लोग वहाँ जगह मिलती है นี่นะคะคือห้องนะคะแบบต่างๆนะว่ามีห้องแบบไหนกี่ห้องบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งที่มีแบบ air conditioning มีแอร์แล้วก็แบบไม่มีแอร์นะ
แล้วก็ความใหญ่ของห้องนะคะก็จะต่างกันไปเนี่ยค่ะ मरने वाले को यहाँ दिया नहीं जाता है भाई, एक बार बोला ना। So they are not allowed. People here come to die. Only यहाँ they तो can live longer, हाँ, लॉन्ग लाइफ के लिए काशीवास के लिए दिया जाता है। long stay.เมื่อกี้ได้คุยกับคุณน้าลักษมีนะคะ ซึ่งเธอก็ขอไม่ออกกล้องนะเราก็ไม่ถ่ายเราก็คุยกับเขาแล้วมันมีหัวข้อที่น่าสนใจที่อยากจะเล่าให้ฟังนะพี่ก็ถามเขาว่าเธอคิดมาว่าเธอจะตายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยหรืออยากตายหรือยังเป็นคำถามแบบประหลาดตอนที่จะถามแต่ว่าที่นี่มันก็ไม่ประหลาดเท่าไหร่ค่ะ เขาบอกว่าจริงๆเราไม่ควรจะคิดถึงความตายเลยเพราะว่าเมื่อความตายมาถึงมันก็มาถึงเองเราแค่ต้องใช้ชีวิตวันนี้เท่านั้นเองใช้ชีวิตกับวันนี้โดยไม่ต้องไปนั่งคิดถึงความตายยิ่งคิดถึงเท่าไหร่ชีวิตมันก็จะยิ่งยาวมากขึ้นเท่านั้นแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีเพราะฉะนั้นก็แค่อยู่กับวันนี้อ่ะเท่านั้นเลยมิ้นก็ถามเขาว่าแล้วมีอะไรไหมที่เหมือนทำยังมีอะไร regrets อยู่ไหมหรืออะไรที่ยังไม่ได้แก้กับครอบครัวอะไรต่างๆเขาบอกว่าทุกอย่างมันมีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะเอามาใส่ในหัวเราหรือเปล่าคือบางทีอะไอความกังวลต่างๆอะเราเอามาใส่เองเพราะฉะนั้นก็ทิ้งมันไปแล้วชีวิตมันก็เท่านั้นอะเราก็มีทุกอย่างรอบตัวอย่างนี้อยู่แล้วคือทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนาะก็จะพูดแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็มีอยู่แล้วรอบตัวไม่ว่าจะปัญหาชีวิตความแต่เราไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ในหัวของเราเนี่ยค่ะแล้วเนี่ยก็คือเคล็ดลับความแบบแฮปปี้ของเธอคือจริงไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเพราะว่าเธอไม่อยากให้ถ่ายเนาะแต่ว่าเธอเป็นคนที่มีพลังงานที่เรารู้สึกว่าเห็นแล้วเฮ้ยเขามีความสุขจังแบบเขาปล่อยพลังที่แบบแฮปปี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าในการตามหาความหมายของความตายเรากลับเจอชีวิตนะคะ เจองานแต่งเจอการเริ่มต้นใหม่มันไม่ได้มีแค่ความสิ้นสุดเท่านั้นค่ะหลังจากนี้นะคะเราจะไปกันที่มณีกานิกาการซึ่งเป็นการที่ใช้เผาศพที่พาราณสีค่ะโดยในแต่ละปีเนี่ยนะคะก็จะมีการเผาที่นี่โหเป็นหมื่นศพเลยเนาะประมาณ 30,000 กว่าศพค่ะโดยเขาบอกกันว่าไฟที่มณีกานิกาการเนี่ยจะเผาอยู่ตลอด24 ชั่วโมงต่อวันคือรอบที่เรามิ้นเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นนั่งเรือแต่ครั้งนี้มิ้นอยากจะขอเดินเข้าไปในการเลยเดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะเรานั่งเรือมาถึงมณีกานิกากะซึ่งอยู่ข้างหลังแล้วนะคะจริงๆแล้วคุณไมเคิลก็บอกว่าตอนกลางวันเนี่ยมันจะถ่ายค่อนข้างยากเหมือนกันนะเพราะว่าคือก็เข้าใจมันเป็นพื้นที่ในการเผาคนที่เป็นที่รักอะเนาะใช่ไหมคะแต่จริงๆก็จะสามารถขออนุญาตถ่ายได้นะคะก็เดี๋ยวเราจะลองดูเนาะแต่ถ้าสมมติว่าตอนกลางวันไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกเวลาที่ดีมากอยู่เวลาที่มาเนี่ยก็คือกลางคืนค่ะเพราะจะค่อนข้างเงียบกว่าแล้วก็จะมีพลังงานอีกแบบนึงเนาะก็เดี๋ยวเราจะลองดูกันค่ะนี่คือมิสเตอร์อามานนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเป็นคนพาเราเดินเข้าไปในกาดนะคะสิ่งที่เข้ามาในเซนส์มากที่สุดนอกจากควันที่ขโมงแล้วนะคะก็คือกลิ่นค่ะก็จะเป็นกลิ่นของที่นี่นะกลิ่นการเผาค่ะ Come here and don't talk with family. Don't talk with family, okay? What else? Don't talk with family? Don't talk with family anyone. When somebody die, the first of all, 5 natural things together. The what? 5 natural things. 5 natural things. Natural thing together. They make a full body of massage in the home. Then they wrapped in the cloth. After the 4th person from the family, they carry the dead body. And when they carry the dead body, they are singing the mantra. You know which mantras they are singing? Ram Naam Sat Hai.
Ram is our God. Rama. Ram, Nam, name of the God. Satya means the last truth is going with him. One of the family member, if mother, father die, the younger son, they go and shave the hair, mustache and beard, they wear white dress. If woman die, then husband shave the hair. Then they go and buy the wood and they make a bed for the wood. After they put dead body on the top, then they put again wood. Then they go and take the Shiva fire. The Shiva fire. Shiva fire, it is burning from 3,500 years. Where is the Shiva fire? I show you. Okay. You. They take the fire, they round 5 times for the dead body. Like your body, my body, it made out of 5 elements. Water, fire, air, earth and ether. Ether is the speed of the body, the soul get nirvana in heaven. Then they start to burn body. After 3 hours, the man is chest, the woman hips. It is very strong. Burning and burning, when they get little, they take out from the fire, put in the Ganga. You know why they put in the Ganga? Because there is male and female. Mother Ganga is our female. Everybody belongs from the female. At the last they go to the female. Burning is learning. Learning. Cremation is education. Like one day you die, he die, me die, anyone can die, understand? They cannot carry anything. No money, no diamond, no gold, nothing. What they carry? They carry good karma. What they did in his life, which is return karma. When your religion or my religion, someone die, if we cut the from here, blood is almost red. So right now we are in human being. We say we are Muslim, Christian, understand, Hindu. So look, mud to mud, ash to ash, dust to dust. How many bodies are burning here? It is not sure, madam. Someday 100, someday 200, someday 300. It is not sure. So non-stop. Yeah, non-stop. They burn 24 hours, all the day, all the morning, all the night. No stop. ที่เห็นก็จะเป็นร่างที่เผาอยู่นะคะ ตอนนี้นะอันนี้ก็คือเหมือนมรณานุสติเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีครอบครัวนะคะต่างๆแล้วจริงๆก็มาเดินได้นะคะนี่คือกองไม้ทั้งหมดนะคะที่ใช้ในการเผานะคะ Under the iron, which is a higher caste of Hindu, they burn inside. Okay, so the Brahman burn here. ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เผาของวรรณพราหมณ์นะคะก็จะถูกเผาตรงนี้ What about the rest? Rest, middle caste, lowest caste, all the caste. Even the lowest caste can burn here. Yeah. When people burn the body here, they go straight to nirvana. ตอนนี้นะคะเราจะรู้สึกได้ถึงความร้อนที่แบบอยู่ในบริเวณรอบๆทั้งหมดนะคะด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ที่เผาทั้งหมดนะว่าถ้าเรามาด้วยแบบ intention ที่ถูกต้องเราก็น่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากพื้นที่ตรงนี้นะคะเพราะว่ามันคือพื้นที่ที่เราได้เห็นความตายแบบในรูปแบบที่จริงแท้ที่สุดเนาะไม่ได้มีการหลบซ่อนอะไรทุกอย่างเปิดออกมันก็เป็นความตายของมนุษย์ที่บริสุทธิ์ที่สุดประมาณIt is the sandalwood. นี่คือไม้จันทร์ค่ะซึ่งมีราคาสูง This มาก costs 10,000 rupees a kilo. Who would get the sandalwood burned? Everyone. In India, 2 times is very expensive. First, when they go to marry, they have to buy gold, lot of.
when they die, they burn the style, อ่า the expensive. อ๋อคือผมนะคะของลูกชายคนเล็กนะคะเวลาที่พ่อแม่เสียชีวิตนะคะก็จะโกนหัวแล้วก็โกนอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นประเพณีของเขาอะนะคะ I am going to show you the Shiva fire, which is burning from long time ago. It is fire not created by the human being. This is fire created by the god of Shiva. This is a Shiva fire. This is a Shiva fire. Yeah, this is burning. This is creating by the god of Shiva. ตัวนี้คือไฟศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นไฟจากพระศิวะนะคะที่เขาบอกว่าเผามาแล้วกว่า 3,500 ปีนะคะอยู่ตรงนี้คนมีหน้าที่ดูแลไฟของพระศิวะนะคะ Tell your name. Oh, mint. Tell your, it is a bless. It is blessed from the Shiva for your full family. Thank you.นี่คือที่ขายไม้นะคะ How much per kilo? Different prices. And what about this one? These are all the mix, you know. Some 10 rupee kilo, 20 rupee kilo, 100 rupee kilo. And how many Oh, it is lot of. kilo do you need per body? Maybe 700, 800, 900 kilo. 900 kilo per body. Yeah. There is cheap wood and expensive wood. Expensive wood is sandalwood. Understand? And this is like a normal one. Yeah, normal. รอบๆนะคะคือไม้เต็มไปหมดเลยนะคะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วในขณะที่มีคนตายนะคะมันก็มีธุรกิจที่เกี่ยวกับคนตายเกิดขึ้นเนาะเรียกว่าคนเป็นก็ใช้ชีวิตหารายได้จากความตายไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายไม้ขายอาหารมาเป็นไกด์ทำหน้าที่อยู่ในลานเผาศพต่างๆค่ะคือไม่รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่มันค่อนข้างแบบคึกคักอะจะใช้คำนี้ได้ไหมอะแต่เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะเพราะมันมีชีวิตอยู่มากมายท่ามกลางความตายนี้อะค่ะความตายมันไม่ใช่แบบจุดสิ้นสุดของมันหรือแบบเป็น ending ของอะไรทั้งสิ้นนะว่าก็ยังไปต่อค่ะนะคะ การเดินทางมาที่พาราณสีครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นความตายกับตาเห็นชัดเจนแบบที่ไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนเราได้พูดคุยถึงความตายราวกับมันเป็นสิ่งธรรมดาสิ่งหนึ่งซึ่งมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละเกิดมาเราก็ตายทุกคนวันหนึ่งเท่าทุลีของเราก็จะกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสายน้ำไปเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเป็นแค่ธรรมชาติที่ทุกคนก็ต้องเจอเหมือนกันท่ามกลางความตายชีวิตก็ยังดำเนินต่อไปและสำหรับเราที่ยังมีชีวิตอยู่
การรู้ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องจากไปเช่นกันอาจจะช่วยตั้งคำถามที่สำคัญให้กับชีวิตเราได้วันนี้เรามีชีวิตอยู่ยังไงเพื่ออะไรและถ้าเรายังกลัวความตายทำไมเราถึงกลัวมันคงจะดีถ้าการรู้จักความตายทำให้เรามีชีวิตที่เหลืออยู่ที่ดีขึ้นได้วันนี้คำถามได้ถูกถามแล้วแต่คำตอบของแต่ละคนจะเป็นยังไงก็คงจะต้องไปตอบกันเองนะคะเอาเป็นว่าครั้งหน้ามิ้นจะพาเดินทางไปไหนและไปเรียนรู้เรื่องอะไรเรามาติดตามไปด้วยกันค่ะ